lúc đi cái lái như mẹ ôn àคือรู้เทียนดังเทียนบัดคือเทียนแต่ไม่ได้เอาไปงานก็เกยบางเทียนพองานมันนอเกยบัดก็งอกรวมไอ้ยังน้ำไม้จังการ จ
ពេលតែកាត់បើហាន់ជ្រុញមិនតាន់ទៅជាបដាទេប្លុកយើងឈ្មោះអីการโต๊ะอย่างนั้นการต้องการเนี่ยดีมากใช้อาหารเกี่ยวกับโฮบอชันยังสมบูรณ์จำตัวอัติโกนั้นให้เนี่ยแจกยาโดการชนะได้เลยใส่ไฟป้อเขาบอกป้อบ้านอ่ะป้อไฟวิดีโอยังเขาป้อกับบ้านได้บ้างอันนั้นแต่นั่นทับบ้าบ่ខ្ញុំក៏ចាអារម្មណ៍រឿងហ្នឹងដែរចាអារម្មណ៍រឿងមុខមកតាមផ្សារមួយយើងមិនខ្វះ content ហ្នឹងវាខ្វះកំណត់ที่ได้มาจานใบล้านน้องโยน่ะเดี๋ยวได้บ่าวซึ่งคือเนี่ยคนมาจากตะบนคนหาใบตลาดได้โอเค
ហ៊ានតែនេះហើយថាវាឆ្ងាញ់លើគេឲ្យបានហ៊ានបើឆ្ងាញ់មិនដល់គេបាត់ទៅងាប់ខ្លួនឯងទាំងអនាម័យទាំងការប